การปฏิบัติธรรมต้องช่วยตัวเองนะไม่มีใครช่วยใครได้เรียนหลักปฏิบัติให้แม่นๆแล้วก็ต้องลงมือทำเราจะปฏิบัติได้ดีหรือไม่ได้ดีแล้วก็หนีเรื่องกฎแห่งกรรมไม่พ้นเราทำกรรมอย่างนี้ก็สมควรได้รับผลอย่างนี้ขี้เกียจมันก็ได้รับผลอย่างคนขี้เกียจโง่ก็ได้รับผลอย่างคนโง่ภาวนารู้หลักแล้วไม่โง่งมงายก็ขยันภาวนาก็ได้ผลอย่างคนที่เดินถูกทางเรื่องสำคัญนะที่จะต้องเรียนให้ดีเรื่องการเจริญสติปัฏฐานถ้าเราเข้าใจวิธีการปฏิบัติเจริญสติปัฏฐานนะก็ทำให้มากปฏิบัติทำให้สมควรแก่ทำโอกาสจะได้มรรคได้ผลมันก็มีมรรคผลมีจริงๆไม่ใช่อุดมคติหลอกให้เราภาวนาจะเกิดมรรคผลนิพพานบางพวกเป็นมิจฉาทิฏฐินะบอกมรรคผลไม่มีจริงเป็นอุบายของพระพุทธเจ้าหลอกให้เราทำดีหลอกให้เราไม่กล้าทำชั่วอะไรเงี้ยเห็นพระพุทธเจ้าเป็นนักหลอกถ้าเราภาวนานะเราจะรู้เลยคำพูดของท่านแต่ละประโยคแต่ละคำไม่มีผิดเกินสติเกินปัญญาของคนมีกิเลสจะกลั่นกรองธรรมะอย่างนั้นออกมาได้อันนี้รวมถึงท่านผู้บริสุทธิ์องค์อื่นๆด้วยนะอย่างพระอรหันตสาวกบางทีไม่ถึงพระอรหันต์นะเป็นพระโสดาบันอะไรเงี้ยจับหลักการปฏิบัติได้แม่นเอาไปบอกคนอื่นนะคนอื่นปฏิบัตินะได้เป็นพระอนาคามียังมีเลยนั่นเพราะเขามีสติมีปัญญานะเขารู้ไปฟังธรรมมีเจ้าหญิงองค์หนึ่งตัวเองเป็นเจ้าออกมาฟังธรรมอะไรไม่สะดวกให้คนรับใช้ออกมาฟังแล้วเอาไปบอกพระนางสามาวดีคนรับใช้มาฟังธรรมแล้วก็กลับเข้าวังพระมเหสีก็เชิญคนรับใช้ให้นั่งในที่สูงตัวเองนั่งในที่ต่ำแล้วก็ให้เล่าว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรเนี่ยคอยเรียนธรรมะด้วยวิธีนี้นะไม่มีโอกาสได้พบพระพุทธเจ้าด้วยตัวเองอาศัยการฟังแต่คนที่เป็นสื่อเป็นพระโสดาบันนั้นธรรมะท่านไม่เพี้ยนฟังไปฟังมาพระนางสามาวดีก็ได้เป็นพระอนาคามีลำพังฟังเฉยๆคงไม่เป็นหรอกนะท่านก็ต้องเจริญสติปัฏฐานแล้วนี่พวกเราได้ยินได้ฟังธรรมะแล้วก็ลงมือปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนะผลมันเกิดขึ้นเราไม่ต้องถามใครใจมันไม่มีความสงสัยว่าคุณธรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยของจริงหรือของปลอมเพราะว่ามันวัดใจตัวเองได้ทำไมท่านบอกวินยูชนรู้ด้วยตนเองภาวนาแล้วรู้ด้วยตัวเองได้ธรรมะหรือเปล่าได้ธรรมะขั้นไหนวินยูชนรู้เองท่านรู้จากอะไร
ถ้ารู้จักกิเลสนะอย่างภาวนาแล้วคิดว่าได้ธรรมะขั้นนี้อะไรต้องดูว่าคนที่เขาได้ธรรมะขั้นนี้แล้วเขาละกิเลสอะไรได้เด็ดขาดกิเลสอะไรยังไม่ละตรงที่สามารถพิจารณาได้ว่ากิเลสอะไรละแล้วอะไรยังไม่ละเป็นญาณตัวหนึ่งนะเป็นญาณตัวหนึ่งเป็นวิมุตติญาณทัศนะรู้กิเลสตัวไหนละแล้วตัวไหนยังไม่ละรู้ด้วยตัวเองเวลาเกิดอริยมรรคอริยผลจิตรวมเข้าอัปปนาสมาธิก็เกิดอริยมรรคอริยผลขึ้นแล้วจิตจะถอยออกจากสมาธิขั้นอัปปนานะถอยออกมาแล้วจิตมันก็กลับเข้าไปทบทวนดูว่าเมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้นกิเลสไหนละแล้วกิเลสไหนยังไม่ละนี่เป็นญาณทัศนะที่สำคัญนะมันรู้ด้วยตัวเองทีนี้มันยากลำบากตรงยุคเราเนี่ยนะการภาวนามันไม่แข็งแรงภาวนาแล้วก็คิดเอามั่วๆไปเรื่อยๆพอเกิดสภาวะแปลกๆอะไรก็สรุปเอาเองเลยบรรลุแล้วได้โสดาสกทาคาบางทีก็อาจารย์บอกว่าได้แล้วนะอยู่ไปกิเลสมันกลับมาอีกนะมันมั่วนะมั่วทั้งคนสอนมั่วทั้งคนทำปฏิบัติธรรมไม่ต้องถามใครมากนะวัดใจตัวเองให้ออกหัดวัดใจตัวเองไปเรื่อยๆเราจะเข้าใจธรรมะเป็นลำดับไปขั้นสุดท้ายก็คือสามารถวัดได้ว่ามรรคผลที่เกิดขึ้นเกิดจริงไหมถ้าเป็นชั้นไหนกิเลสอะไรที่ละเด็ดขาดแล้วกิเลสอะไรยังไม่ได้ละอะไรมีเยอะมากนะภาวนาอีท่าไหนก็ไม่รู้ส่วนใหญ่ไปนั่งเพ่งเอาแล้วจิตลงภวังค์วูบลงไปบอกได้ธรรมะขั้นนั้นขั้นนี้มาหาหลวงพ่อนะมาถามหลวงพ่อใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ยเรียนที่ไหนก็ไปถามที่นั่นสิก็บอกถามแล้วล่ะอาจารย์บอกว่าใช่แต่ชักสงสัยนิดหน่อยบอกเป็นอนาคาแล้วทำไมกามราคะมันเกิดอีกบอกไม่เห็นจะต้องถามเลยว่าใช่ไม่ใช่นะอย่างพระอนาคาแล้วไม่มีกามราคะแล้วถ้ามีอีกก็แสดงว่าไม่ใช่ก็แค่นั้นเองไม่ต้องมาถามหลวงพ่อนะหลวงพ่อไม่ได้เป็นสถาบันออกใบรับรองให้นะไปดูเอาเองสังเกตเอาเมื่อวันศุกร์มีโยมผู้ชายคนหนึ่งนะอายุเยอะแล้วภาวนามาหลายสิบปีเคยบวชอยู่วัดเทพศิรินทร์เรียนกรรมฐานกับท่านเจ้าคุณหนอเข้าสมาธิเก่งพอเข้าสมาธิแล้วก็จะไปดูความเกิดดับขององค์ฌานเห็นวิตกวิจารเกิดขึ้นพอรู้ทันวิตกวิจารจิตที่ไม่เข้าไปตรึกไปตรองไปเคล้าเคลียอยู่กับอารมณ์พอรู้ทันจิตมันก็วางมีปีติมีสติรู้ทันปีตินะปีติดับมีความสุขเห็นความสุขดับไปจิตก็เป็นอุเบกขาก็มาถามหลวงพ่อเนี่ยทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้วเดินปัญญาในฌานเห็นองค์ฌานเกิดดับ ทำไงจะพัฒนามากกว่านี้อีกบอกไปสังเกตให้ดีตอนที่จิตเข้าสมาธิเป็นลำดับไปนะจนกระทั่งเป็นอุเบกขาแล้ว
จิตที่เป็นอุเบกขาเนี่ยอยู่ได้ตั้งแต่ฌานที่4 5 6 7 8นะเป็นอุเบกขาทั้งหมดนะสังเกตให้ดีพอจิตเป็นอุเบกขาแล้วมันยินดีพอใจมันเพลินมันมีความสุขมันติดเดินปัญญามานิดเดียวนะแล้วจิตก็ไปติดว่างอยู่งั้นนะอยู่กับอุเบกขามีแต่ความสุขสงบมีความยินดีพอใจที่ได้อยู่ตรงนี้มีความขี้เกียจที่จะออกมารู้อารมณ์มาเจริญปัญญาอะไรต่ออะไรขี้เกียจนะเนี่ยบอกไปดูให้ดีเหอะมันขี้เกียจที่ว่าเดินปัญญามันเดินไม่จริงหรอกนะมันเดินได้นิดเดียวแล้วก็หลบเข้าไปนอนนะถ้าตายไปก็ไปเป็นพระพรหมวิธีที่จะแก้นะบอกพอจิตถอนออกจากสมาธินะให้รู้ลงไปในร่างกายเลยของโยมคนนี้ไม่ต้องรู้เฉยๆนะจิตไม่มีพลังมากบอกให้ฉีกร่างกายออกเป็นชิ้นๆเลยนะดึงผมออกไปนะควักลูกตาออกไปนะดึงเนื้อดึงหนังออกไปฉีกกระดูกเป็นท่อนๆนะแยกไปเรื่อยๆบอกตรงนี้เป็นสมถะนะแต่เป็นสมถะอีกแบบหนึ่งเป็นสมถะที่เราฝึกให้จิตมันทำงานพอฉีกไปเรื่อยๆนะทำลายร่างกายสลายหมดแล้วจิตจะรวมเข้าไปที่จิตอีกแต่คราวนี้มันไม่รวมแบบขี้เกียจนะมันรวมแบบทหารผ่านศึกมันรบมาเรียบร้อยแล้วกลับมาพักผ่อนไม่ขี้เกียจนี่พอรวมเข้ามาได้บางทีเดินปัญญาข้างในจิตในฌานเนี่ยเวลามันจะเดินปัญญาข้างในนะมันจะขยับนิดหนึ่งแล้วมันจะเห็นสภาวะที่ไหวๆขึ้นภายในแกบอกเดินปัญญาในฌานมันไม่มีความคิดนะเวลาเข้าฌานก็ถูกแล้วไม่มีคิดความคิดหรอกไม่ต้องคิดแต่ให้เห็นสภาวะที่มันผุดขึ้นมาแล้วไหวๆนะตรงนั้นมันแสดงไตรลักษณ์อยู่แล้วแต่มันไม่รู้ว่าคืออะไรเพราะมันไม่มีความคิดเลยไม่รู้ว่านี่คือโลภนี่คือโกรธนี่คือหลงนี่คือสุขคือทุกข์คือกุศลอะไรทั้งสิ้นเห็นแค่สิ่งบางสิ่งผุดขึ้นมานะแล้วก็ดับแกบอกจิตมันเคลื่อนนิดหนึ่งนะบอกใช่มันส่งกระแสออกไปดูสภาวะนะเวลาแกบอกถ้างั้นมันเหมือนฟุ้งซ่านบอกจิตที่เดินปัญญากับจิตที่ฟุ้งซ่านมันคาบเส้นกันนิดเดียวเองจิตที่ฟุ้งซ่านนะก็คือจิตมาออกมาทำงานแต่ไม่มีสติกำกับจิตที่เดินปัญญานะจิตไม่ออกมาทำงานแต่มีสติกำกับอยู่นะต่างกันตรงนี้เพราะฉะนั้นเวลาภาวนานะถ้าเขาชำนิชำนาญในเรื่องสมาธินะก็สามารถเจริญปัญญาในฌานได้ออกจากฌานมานะอย่าไปดูจิตมันจะว่างให้พิจารณาลงในร่างกายเลยทีแรกก็อาศัยการคิดนำอาจจะทำได้หลายแบบนะบางคนก็พิจารณาผมเป็นปฏิกูลอสุภะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาพิจารณาขนเล็บฟันหนังทีละอันทีละอันบางคนก็ใช้วิธีฉีกกระชากดึงแขนออกไปดึงขาออกไปนะดึงหูควักลูกตานะฟังแล้วน่ากลัวนะไม่มีอะไรหรอกเป็นอุบายกระตุ้นให้จิตมันหัดดูร่างกายว่าสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรเป็นแค่วัตถุเป็นแค่ก้อนธาตุนะนี่พอจิตมันดูอย่างนี้ก็ใช้ได้นะบางคนทำสมาธิมาแล้วนะชำนิชำนาญย้อนออกมาดูร่างกายคราวนี้ไม่ต้องดูเป็นส่วนๆนะบางท่านกำหนดจิตเผาเลยเหมือนเล่นกสิณนะใช้กสิณไฟนะเผาร่างกายส่วนเป็นขี้เถ้าเป็นขี้ฝุ่นสลายไฟ
จิตก็รวมลงที่จิตอีกทีหนึ่งนะนี่บางทีรวมลงไปนะก็เกิดอริยมรรคอริยผลได้เมื่อจิตไม่ได้ไปเดินปัญญาขั้นละเอียดไว้นี่ลีลาอาการการปฏิบัติของคนเล่นฌานถ้าเราไม่ได้เล่นอย่างนี้เราก็ทำอย่างเท่าที่เราทำได้คนยุคนี้หาคนทรงฌานยากมันเป็นยุคสมาธิสั้นเมื่อเราสมาธิสั้นก็คล้ายๆเราเป็นคนจนอะเป็นคนยากจนไม่มีต้นทุนจะเอาไปทำมาค้าขายอะไรนะกว่าจะได้กำไรนิดๆหน่อยๆลำบากเหนื่อยจิตที่มันไม่ได้อัปปนาสมาธิมันเป็นจิตยากจนก็เอามาเจริญปัญญาเก็บเล็กเก็บน้อยทีละขณะทีละขณะทำไปเรื่อยๆพออยู่พอกินอดทนทำเรื่อยๆนะถึงวันหนึ่งก็บรรลุมรรคผลได้ อาการความบริสุทธิ์จากการบรรลุมรรคผลที่เราฝึกเดินปัญญาในคณิกาสมาธิกับพวกที่เดินปัญญาในอัปปนาสมาธิผลมันก็อันเดียวกันแหละแต่ลีลาอาการแตกต่างกันพวกที่เขาเล่นฌานได้นะถ้าเขาเป็นพระอรหันต์นะบางทีเขาก็ได้วิชา3ได้อภิญญา6ได้ปฏิสัมภิทา4แล้วพวกเราคนวาสนาน้อยใช้คณิกะสมาธิดูรูปธรรมนามธรรมแสดงไตรลักษณ์เป็นขณะบรรลุพระอรหันต์นะเราจะได้ปฐมฌานนะได้ฌานยังไงก็ได้ฌานปฐมฌานเนี่ยได้อยู่แล้วเขาเรียกปฏิบัติแบบแห้งแล้งจิตไม่ค่อยได้พักลุยไปเรื่อยๆเรียกสุขวิปัสสกะสุขวิปัสสกะนะกับพระอรหันต์เตวิชาเตวิโชชละพิญโยได้วิชา3อภิญญา6อะไรนะมันก็ความบริสุทธิ์อันเดียวกันนั่นแหละนะไม่ต้องเสียใจนะพวกเราไม่ได้สมาธิระดับสูงเราอาศัยสมาธิเป็นขณะไปวิธีที่จะได้สมาธิทีละขณะอาศัยสติอ่านจิตตัวเองให้ออกจิตมีความสุขก็รู้จิตมีความทุกข์ก็รู้จิตเป็นกุศลก็รู้จิตโลภโกรธหลงก็รู้ไปอย่างที่มันเป็นจิตหลงไปทางตาก็รู้จิตหลงไปทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายก็รู้จิตหลงไปคิดนึกทางใจก็รู้จิตหลงไปเพ่งนะนี่ก็หลงเอาใจไปเพ่งโน้นนี้ก็รู้ทันเอาหัดรู้ไปทีละขณะสุดท้ายถึงจุดหนึ่งปัญญาแก่รอบมันได้ข้อสรุปนะสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดดับเป็นธรรมดาพระอรหันต์ส่วนใหญ่เดินมาด้วยวิธีนี้นะไม่ใช่เดินมาด้วยทางฌานเพราะฉะนั้นอย่าเสียอกเสียใจว่าเข้าฌานไม่เป็นมีสติไว้สติจำเป็นนะสติจำเป็นในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อสติตัวนี้เป็นสติปัฏฐานเป็นสติรู้กายเป็นสติรู้ใจสติรู้กายทำยังไงไม่เห็นจะยากเลยขณะนี้หายใจออกก็รู้ขณะนี้หายใจเข้าก็รู้ไม่ไปเพ่งลมหายใจนะถ้าไปเพ่งลมไม่ได้ฝึกสติแล้วไม่ไปฝึก สมาธิชนิดเพ่งจ้องนะเคร่งเครียดให้รู้อย่างที่มันเป็นหายใจออกก็รู้หายใจเข้าก็รู้ยืนก็รู้เดินก็รู้นั่งก็รู้นอนก็รู้เคลื่อนไหวก็รู้หยุดนิ่งก็รู้สึกไปเรื่อยๆรู้ด้วยใจปกติ
ตรงนี้ยากว่าใจของเรามันไม่ปกติมันเจือด้วยโลภะเจตนาเวลาเราจะปฏิบัตินะมันเจือโลภะเจตนาเข้าไปเสมอแล้วอยากปฏิบัติอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีสารพัดอยากพอความอยากเกิดขึ้นก็จะเริ่มบังคับตัวเองก็สุดโต่งไปข้างบังคับตัวเองเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคแรกๆมันก็อยากทุกคนนะแรกๆมันก็เพ่งมันก็บังคับทุกคนแหละแต่ให้รู้ไว้ในทางทฤษฎีว่ามันไม่ดีหรอกมันพัฒนายากสมาธิที่ดีมันสมาธิที่จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวที่ว่าจิตมันตั้งมั่นอยู่กับตัวเองค่อยๆฝึกไปนะทำกรรมฐานอะไรก็ได้ที่เราถนัดกรรมฐานอะไรก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละก็เป็นแค่เหยื่อตกปลาจิตของเราคือปลากรรมฐานทั้งหลายคือเหยื่อตกปลาบางที่ก็ใช้เหยื่อพุทโธบางที่ใช้เหยื่อนะมะพัทธะบางที่ใช้เหยื่อสัมมาอรหังบางที่ใช้เหยื่อพุทธังสรณังคัจฉามิอะไรเงี้ยบางที่ใช้ลมหายใจเป็นเหยื่อบางที่ใช้ท้องพองยุบเป็นเหยื่อดูท้องพองยุบนะไม่ได้ดูเอาท้องนะถ้าดูแล้วเข้ามาไม่ถึงจิตถึงใจตัวเองก็เรียกว่าหลงดูนะหลงดูประกอบด้วยอะไรจิตดวงนั้นมีโมหะไม่รู้ทันสภาวะที่กำลังมีกำลังเป็นคือจิตมันหลงไปไม่เห็นมีโลภะอยากดีอยากปฏิบัติอยากได้ผลนะกิเลสเยอะแยะเลยที่มันแทรกเข้ามาตอนที่เราปฏิบัตินะงั้นถ้าเราอ่านจิตอ่านใจได้ไม่ละเอียดนะจะถูกกิเลสมันหลอกเอากำลังสนองกิเลสอยู่คิดว่ากำลังปฏิบัติธรรมเพื่อสู้กิเลสอยู่เพราะฉะนั้นหัดสังเกตให้ดีเวลาเราลงมือปฏิบัตินะให้อยู่กับอารมณ์กรรมฐานของเราไปอย่างกับอยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจอะไรนี่เป็นตัวอย่างที่จริงอารมณ์ทั้งหลายก็เสมอกันนั่นแหละคือเหยื่อตกปลาจิตของเราก็เป็นปลาจิตของแต่ละคนก็เป็นปลาแต่เป็นปลาคนละชนิดปลาบางอย่างกินพืชปลาบางอย่างกินเนื้อนะปลาบางอย่างกินซากนะอย่างซากศพของปลาด้วยกันอะไรเงี้ยปลาบางอย่างต้องกินสัตว์เป็นๆนะเนี่ยแต่ละชนิดนะไม่เหมือนกันจิตของเราก็ชอบเหยื่อไม่เหมือนกันอย่างจิตหลวงพ่อนะชอบเหยื่อหายใจเข้าพุทหายใจออกโธจิตมันชอบเหยื่อตัวนี้บางคนจิตมันชอบเหยื่อร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกเหยื่ออะไรก็ได้นะแล้วสิ่งที่เราจะได้ก็คือจิตของเรานั่นเองก็ดูเหยื่อที่พอดีกับตัวเองไม่ต้องเอาอย่างใครนะสังเกตตัวเองเราอยู่กับอารมณ์กรรมฐานอะไรแล้วสติเกิดบ่อยเอาอันนั้นแหละไม่ใช่อยู่กับอารมณ์กรรมฐานอะไรแล้วก็จิตวูบหมดความรู้สึกนะอันนั้นใช้ไม่ได้นะอย่าไปอยู่ตรงนั้นนะอันตรายเราว่ากรรมฐานอะไรที่จิตเราไปอยู่ด้วยแล้วสติเราเกิดบ่อยอันนั้นดีกับเรานะเหมาะกับเราอย่างหลวงพ่อหายใจเข้าพุทหายใจออกโธจิตหลงไปคิดมันลืมลมหายใจลืมพุทโธลมหายใจนี่เป็นกายพุทโธนะเป็นความคิดนะเป็นนามธรรมไม่ใช่รูปธรรมนะเป็นแค่ความคิดอันหนึ่งเป็นร่างกายอันหนึ่งเป็นความคิดเวลาขาดสติขึ้นมาบางทีก็ลืมลมหายใจนี่ลืมร่างกายบางทีลืมพุทโธนะลืมความคิดที่เราจงใจคิดไว้หนีไปคิดเรื่องอื่นซะแล้ว
ถ้าเราเคยอยู่กับเครื่องอยู่ของเราชำนิชำนาญพอจิตมันหลงไปจากเครื่องอยู่เราแวบเดียวนะเราก็จะรู้สึกตัวเฮ้ยนี่หลงแล้วนะหลงก็จะเริ่มสั้นลงสั้นลงนะเคยหลงยาวหลงวันละครั้งคือตั้งแต่ตื่นจนหลับก็กลายเป็นหลงชั่วโมงหนึ่งแล้วรู้สึกตัว2 ชั่วโมงรู้สึกตัวอะไรนี้ฝึกไปเรื่อยๆต่อไป5 นาทีหลง5 นาทีก็รู้สึกแล้วหลงนาทีเดียวก็รู้สึกแล้วฝึกจนกระทั่งเก่งนะชำนิชำนาญสติอัตโนมัติเนี่ยหลงปุ๊บรู้ปั๊บเลยไม่ได้เจตนาจะรู้เลยงั้นเราทำกรรมฐานนะแล้วก็คอยรู้เท่าทันจิตใจตัวเองไปจิตใจมันหลงลืมกรรมฐานก็รู้จิตมันไปหาอารมณ์อื่นก็รู้ทันจิตใจตัวเองถ้าเราเข้ามาเห็นจิตใจตัวเองก็คือเราจับปลาได้แล้วแต่เวลาเราจับปลาตัวนี้มานะอย่าเอามันมาขังไว้นิ่งๆเอามันมาขังเฉยๆเดี๋ยวมันก็ตายแล้วเราจับมันได้นะก็คอยสังเกตมันกล้าหาญนะปล่อยให้มันว่ายไปแต่เรารู้นะมันว่ายไปทางไหนว่ายไปทางเหนือเราก็รู้ว่ายไปทางใต้ก็รู้มันดำน้ำเราก็รู้มันโผล่ขึ้นมาเราก็รู้นะเนี่ยเราจะชำนิชำนาญนะจะรู้ทันปลาตัวนี้ไม่ต้องเอามาขังไว้ไม่ต้องบังคับมันแต่มันหนีไม่รอดแล้วเพราะมันอยู่ในขอบเขตเราเลี้ยงปลานะเราใส่ในกระมังไว้อย่างเงี้ยมันจะว่ายไปทางไหนเราก็เห็นมันไม่มีทางหนีไปไหนเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเอาอะไรไปมัดมันไว้ไม่ต้องเอาเบ็ดไปเกี่ยวมันไว้แต่มันไปยังไงเราเห็นหมดเลยงั้นเราทำกรรมฐานแล้วจิตใจเรามีความสุขก็รู้มีความทุกข์ก็รู้สงบก็รู้ฟุ้งซ่านก็รู้หัดรู้เรื่อยๆแล้วเราจะจับเอาจิตของเราขึ้นมาได้พอเราได้จิตขึ้นมานะเราก็ไม่ไปบังคับให้อยู่นิ่งๆจิตพอมันมีการกระทบอารมณ์นะมันก็จะเกิดปฏิกิริยาเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดกุศลอกุศลเกิดความปรุงแต่งนั่นเองให้เรามีสติรู้ให้เรารู้ทันความปรุงแต่งของจิตอย่าไปปรุงแต่งจิตซะเองนักปฏิบัติ100 ละ 100คือนักปรุงแต่งนะปรุงแต่งร่างกายปรุงแต่งจิตเคยหายใจสบายๆก็ไปปรุงแต่งจนหายใจลำบากเคยเดินสบายก็ไปปรุงแต่งจนกระทั่งเดินลำบากเคยทำอะไรสบายๆกลายเป็นลำบากไปหมดเลยนี่พวกนักปรุงแต่งจิตใจเคยคิดดีบ้างคิดร้ายบ้างก็ไปปรุงแต่งจะไม่ให้มันคิดนะฝืนธรรมชาตินะจิตมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่งจะไปฝึกให้มันไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งไม่ฝืนธรรมชาติอึดอัดแล้วไงก็ไม่สำเร็จหรอกเพราะมันผิดธรรมชาติของมันอย่างจุดไฟขึ้นมาเนี่ยไฟมันมีคุณสมบัติร้อนนะเป็นความร้อนเราจะไปฝึกสมาธิให้ไฟมันเย็นมันเป็นไปไม่ได้นะไฟมันเป็นของร้อนมันก็ร้อนจิตเป็นธรรมชาติรู้อารมณ์คิดนึกปรุงแต่งได้มันก็รู้อารมณ์ไปคิดนึกปรุงแต่งไปห้ามไม่ได้แต่ให้รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของมันจิตของเราที่ว่ากูแน่กูหนึ่งกูเก่งเอาเข้าจริงไม่เห็นมันจะเก่งสักคนเลยมันถูกกิเลสจูงจมูกเอาไปทุกวันนะไม่เคยรู้เลยนึกว่าตัวเรานี่เก่งไม่ใครบังคับเราได้กูเก่งเหลือเกินไม่เก่งจริงหรอกถูกตัณหาลากจูงจมูกไปไม่เคยเห็นเลยนะแล้วตกเป็นทาสของมันก็สั่งไปดูหนังก็ไปจีบสาวก็ไปนะไปขโมยของเขาก็ไปอะไรอย่างนี้แล้วแต่มันจะสั่งนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหัดทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วคอยสังเกตที่จิตใจของเราเองจิตมันปรุงสุขก็รู้ปรุงทุกข์ก็รู้ปรุงดีก็รู้ปรุงชั่วก็รู้อย่าไปปรุงมันซะเองปรุงมันซะเองก็เช่นพยายามจะไม่ปรุงต้องพยายามจะให้จิตไม่ปรุงอันนั้นคือเราปรุงแล้วนะคราวนี้เราเป็นคนปรุงแต่งจิตแล้วจิตปรุงแต่งเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาเราไปปรุงแต่งจิตเพราะเราอยากดีนั่นเป็นความโง่ของเราเองหาความทุกข์มาใส่ตัวเอง
หลวงพ่อถึงบอกว่าให้รู้ทันความปรุงแต่งของจิตอย่าไปปรุงแต่งจิตซะเองนักปฏิบัติร้อยละร้อยปรุงแต่งทั้งนั้นน่ะเรียกหลงในมายามายาของกิเลสมันหลอกเอาอยากดีก็ลงมือบังคับตัวเองนะเนี่ยปรุงแต่งแล้วนะบังคับตัวเองนะบางคนบิ้วตัวเองนะเป็นคนขี้โมโหก็พยายามบิ้วตัวเองให้มันไม่โมโหกระทั่งการทำสมถะนะก็คือความปรุงแต่งนะเป็นความปรุงแต่งแต่ถ้าทำสมถะเพื่อจะได้มีกำลังทำวิปัสสนานี่เป็นสมถะที่ดีแต่ถ้าทำสมถะแล้วจิตเข้าไปนอนนิ่งขี้เกียจเฉยๆอยู่เป็นสมถะที่ไม่ดีนะใจมันจะหิวความสุขหิวความสงบของสมาธิไปนะพอลงมือปฏิบัติเนี่ยแทนที่จะมุ่งไปดูไตรลักษณ์ก็ดูนิดๆหน่อยๆแล้วก็หลบเข้ามานอนนิ่งๆอันนั้นไม่ดีแล้วนะกลายเป็นว่าเราไปนั่งปรุงแต่งฌานสมาบัติขึ้นมาเพื่อจะตอบสนองความต้องการของจิตจะให้มันสงบให้รู้ทันความปรุงแต่งของจิตอย่าไปปรุงแต่งจิตซะเองถ้าเราปรุงแต่งจิตอะไรจะเกิดขึ้นเครื่องสังเกตง่ายๆก็คือจิตใจเราจะแน่นๆจะอึดอัดจะแน่นๆจะเครียดเพราะฉะนั้นถ้าลงมือปฏิบัตินะแล้วใจเราแน่นๆเครียดแน่นอยู่ในหน้าอกนะมันเครียดขึ้นมาตึงขึ้นมาแสดงว่าเราหลงปรุงแต่งไปแล้วปรุงอะไรปรุงดีนะไม่ใช่ปรุงชั่วคนทั่วไปมันหลงปรุงชั่วนักปฏิบัติมันหลงปรุงดีปรุงชั่วหรือปรุงดีมันก็ปรุงนั่นแหละนะรากเหง้าก็คืออวิชชาตัวเดียวกันนะมีเจตนาที่ดีกับเจตนาที่เลวนะเพราะงั้นให้รู้ทันนะรู้ทันความปรุงแต่งของจิตอย่างเรานั่งสมาธิไปอย่างเงี้ยหายใจไปจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านไม่ต้องยุ่งกับมันรู้เฉยๆเพราะจิตมันปรุงความฟุ้งซ่านขึ้นมาเป็นเรื่องของมันหายใจไปเรื่อยๆจิตสงบรู้ว่าสงบจิตมันปรุงความสงบขึ้นมาเป็นเรื่องของมันแต่ถ้าจะนั่งสมาธิแล้วอยากสงบพยายามบังคับใจให้สงบน้อมใจให้สงบอันนั้นคือเราปรุงแต่งด้วยความโลภนะอันนั้นเราปรุงแต่งอย่าทำเดี๋ยวนี้เขามีศัพท์ใช่ไหมบอกอย่าหาทำไม่รู้แปลว่าอะไรเห็นเด็กๆมันชอบพูดอย่าหาทำแล้วมีอยู่ทีหนึ่งนะเจอหลวงพ่อโอ้ยดีจังเจอหลวงพ่อตัวเป็นๆแล้วอะไรของมันวะภาษาอะไรก็ไม่รู้นะถ้าเจอหลวงพ่อตัวตายๆมันจะมาเดินอยู่ริมถนนได้ยังไงใช่ไหมภาษานี้แปลกๆเพราะงั้นพวกเราอย่าหาทำการปรุงแต่งจิตนะแต่จิตมันปรุงแต่งอะไรเรื่องของมันตามรู้ตามเห็นอย่างที่มันเป็นมันปรุงสุขก็รู้มันปรุงทุกข์ก็รู้มันปรุงกุศลก็รู้มันปรุงโลภโกรธหลงก็รู้อย่างที่มันเป็นไปรู้แล้วเราจะเห็นอะไรเราจะเห็นว่าจิตแต่ละอย่างไม่เที่ยงจิตแต่ละอย่างอยู่นอกเหนือการบังคับนะอยู่นอกเหนือการบังคับเพราะฉะนั้นจิตจริงๆเป็นอนัตตาไม่อยู่ในอำนาจบังคับอย่างแท้จริงหรอกพวกที่ไปเข้าฌานสมาบัตินะแล้วทรงฌานอยู่ได้นานเป็นกับนะเลยเกิดความหลงผิดว่าจิตนี้เป็นของบังคับได้พวกพรหมพวกอะไรพวกนี้นะโอกาสเป็นมิจฉาทิฏฐิสูงมากเลยนะเพราะจิตมันเที่ยงรู้สึกนี้จิตมันเที่ยงมองไม่เห็นสันตติมันขาดสันตติไม่ขาดนะมันต่อเนื่องไปเลยนึกว่าจิตมีดวงเดียวแล้วเที่ยงนะพวกนี้ทำสมาธิแต่ไม่มีปัญญามีสมาธิเยอะนะแต่ขาดปัญญาเลยไม่เห็นไตรลักษณ์ไม่เคยได้ยินได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าของพระอรหันตสาวกทั้งหลายไปเป็นพระพรหมนั่งซื่อบื้ออยู่นั่นนะเฉยๆทำไมต้องเฉยๆอย่างนั้นเพราะว่าเราไปปรุงแต่งจิตให้มันนิ่งเห็นไหมถ้าเรารู้ทันความปรุงแต่งของจิตนะ
เราจะเจริญปัญญาได้เราจะเห็นจิตนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแต่ถ้าเราไปปรุงแต่งจิตซะเองแล้วปรุงสำเร็จนะอย่างปรุงเสร็จแล้วเป็นพรหมไปเลยอย่างเงี้ยเราจะเกิดมิจฉาทิฏฐินะไม่เห็นไตรลักษณ์หรอกแต่จะรู้สึกว่าจิตนี้เที่ยงจิตนี้คือตัวเราควบคุมได้บังคับได้เพราะฉะนั้นสมาธิมีทั้งคุณมีทั้งโทษนะอาศัยได้ยินได้ฟังธรรมะมาแล้วเนี่ยก็สังเกตไปจิตทุกชนิดไม่ว่าจิตนอกฌานหรือจิตในฌานนะล้วนแต่ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ทั้งสิ้นมันปรุงแต่งของมันไปเรื่อยมันบังคับมันไม่ได้ดูอย่างนี้นั่งสมาธิไปจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านนั่งไปจิตสงบรู้ว่าสงบตามรู้ตามดูไปนั่งไปแล้วเบื่อรู้ว่าเบื่อนั่งไปแล้วขี้เกียจรู้ว่าขี้เกียจนั่งนานๆแล้วหงุดหงิดรู้ว่าหงุดหงิดอะไรเงี้ยนั่งแล้วไม่สงบเลยแล้วรำคาญเนี่ยฟุ้งซ่านแล้วรำคาญใจรู้ว่าฟุ้งซ่านรำคาญใจจิตมันปรุงของมันเองไม่เป็นไรนะตามรู้ตามดูแล้วเราจะเห็นไตรลักษณ์แต่ถ้าเราไปปรุงแต่งจิตนะไม่เห็นไตรลักษณ์หรอกจะเห็นอัปปลักษณ์แทนนะอย่านิ่งๆว่างๆเฉยๆไปพอรู้เรื่องไหมให้ ทำกรรมฐานอย่างหนึ่งนะแล้วคอยรู้ทันความปรุงแต่งของจิตอย่างทำกรรมฐานไปหายใจไปพุทโธไปจิตหนีไปคิดเนี่ยเขาปรุงแต่งอะไรปรุงแต่งอุทธัจจะความฟุ้งซ่านรู้ว่าจิตฟุ้งซ่านนะไม่ต้องแก้นะจิตฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านนะอีกคนหนึ่งภาวนาหายใจไปพุทโธไปจิตหนีไปคิดฟุ้งซ่านนะแล้วรำคาญใจเนี่ยไม่ชอบเลยทำไมมันฟุ้งนักวะอยากให้มันหยุดคิดมันยังคิดอีกโมโหแล้วนะมีกุกุจจะรำคาญใจให้รู้ว่ารำคาญไม่ต้องไปห้ามมันนะรู้อย่างที่มันเป็นอย่าไปแต่งจิตให้มันดีให้มันสุขให้มันสงบจิตเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นพวกปรุงแต่งจิตก็ไม่มีอะไรมากหรอกปรุงแต่งให้มันดีให้มันสุขให้มันสงบนะอย่าไปแต่งมันรู้อย่างที่มันเป็นแล้วเราจะเห็นจิตตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะแค่นี้ก็ทำกันเป็นชาติแล้วนะเวลาหลวงพ่อเรียนเนี่ยครูบาอาจารย์นะธรรมะบางข้อที่ท่านสอนนะหลวงพ่อใช้เวลาเข้าใจนะ22 ปีนะธรรมะบางบทที่ท่านสอนเนี่ยยากมากใช้เวลาใน22 ปีเพื่อจะเข้าใจเท่ากับตอนที่นั่งสมาธิเฉยๆนั่งอยู่22 ปีนะก็ไปเจอหลวงปู่ดูลย์แล้วสอนธรรมะให้เข้าใจเป็นลำดับนะครั้งสุดท้ายเข้าไปหาท่านก่อนท่านมรณภาพ36 วันนะท่านบอกพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงนะกว่าจะเข้าใจคำสอนตัวนี้ใช้เวลาอีก22 ปีนะงั้นได้ยินหลวงพ่อพูดให้ฟังนะไม่ค่อยรู้เรื่องไม่เป็นไรนะฟังไปเถอะนะเดี๋ยววันหนึ่งก็รู้เรื่องเองที่หลวงพ่อพูดให้ฟังนะไม่ได้มั่วนะมาจากครูบาอาจารย์มาจากการปฏิบัติมาจากการสอบทวนกับพระไตรปิฎกนะปริยัติปฏิบัติสนับสนุนซึ่งกันและกันปริยัติสอนให้เรารู้วิธีปฏิบัตินะปริยัติเนี่ยรวมทั้งที่ครูบาอาจารย์สอนด้วยนะนั่นคือปริยัตินะมันเป็นความรู้ของพระพุทธเจ้าของพระสาวกของครูบาอาจารย์นั่นเรียกปริยัติแล้วเราก็มาลงมือปฏิบัตินะพอปฏิบัติไปผลที่ออกมานะมันจะตรงกับปริยัติอย่างถ้าภาวนาแล้วพบว่าจิตเป็นอัตตานะ
นี่ไม่ถูกแล้วภาวนาแล้วจิตเป็นอัตตาหรือภาวนาแล้วนิพพานเป็นอัตตานี่ไม่ถูกแล้วนะไม่ตรงกับปริยัตินะงั้นปริยัตินะช่วยให้เรารู้ทางปฏิบัติปฏิบัติเนี่ยช่วยให้เราเข้าใจปริยัติลำพังเรียนปริยัติเนี่ยจะเข้าใจด้วยตรรกะด้วยเหตุด้วยผลแต่ยังไม่ได้เห็นของจริงไม่ได้เห็นสภาวะจริงๆมันเป็นยังไงอย่างถ้าเรียนแต่ปริยัตินะโอ้ยธรรมะนะยิ่งอภิธรรมนะยากเหลือเกินแต่ถ้าเราปฏิบัตินะเราเห็นอภิธรรมเวลาที่เราปฏิบัติเนี่ยเราเรียนอภิธรรมนะแต่เรียนอภิธรรมในภาคปฏิบัติเราไม่ได้เรียนนะนั่งท่องจิต17ขณะเป็นอย่างนั้นจิต80กว่าดวงนั้นเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยจิต121ดวงเป็นอย่างนี้อะไรเจตสิก52ดวงเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราไม่ได้เรียนอย่างนั้นเราเรียนด้วยการดูของจริงเราเห็นโลภะเนี่ยเป็นอย่างนี้ในตำราเขาก็บอกโลภะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะมีลักษณะอย่างนี้นะมีหน้าที่อย่างนี้เมื่อมันทำหน้าที่ของมันแล้วมีผลเป็นอย่างนี้มีสิ่งนี้เป็นเหตุใกล้ให้เกิดนะเขาจะเรียนเรียกอะไรลืมชื่อไปแล้วชื่อยาวนะจะเรียนองค์ธรรมแต่ละตัวนะมีลักษณะมีองค์ประกอบ4อย่างนะเรียกจตุอะไรไม่รู้ลืมไปแล้วนะเรามาเรียนของจริงอะไรอย่างโลภะเนี่ยเราเห็นนะโลภะเวลามันเกิดนะมันหิวอารมณ์ที่ชอบใจแล้วมันจะไปดึงดูดอารมณ์ที่ชอบใจเข้ามาหาหรือถ้าอารมณ์ที่ชอบใจอยู่ข้างนอกนะร่างกายจิตใจเลยจะกระโดดเข้าไปหามันนะงั้นโลภะมีลักษณะหิวอารมณ์นะโทสะมันมีลักษณะปฏิเสธอารมณ์นะเวลากระทบอารมณ์ที่ไม่ถูกใจก็เกิดการปฏิเสธอารมณ์มีการกระทบอารมณ์ที่ไม่พอใจนะเป็นเหตุให้มันเกิดขึ้นมากระทบอารมณ์ที่พอใจก็เป็นเหตุให้เกิดราคะขึ้นมาอะไรเงี้ยเราจะดูจากของจริงแต่ละตัวนะก็ค่อยๆเข้าใจไปจุดสำคัญคือเราจะรู้อริยสัจนะรู้อะไรคือทุกข์รู้ว่าอันไหนเป็นหน้าที่ของทุกข์นะเกียรติกิจที่เราต้องทำต่อทุกข์รู้ว่าอะไรคือสมุทัยรู้ว่ากิจอันใดที่เราจะต้องทำต่อสมุทัยรู้นิโรธรู้ว่ากิจอันใดที่เราต้องทำต่อนิโรธรู้มรรคกิจอันใดที่ต้องทำต่อมรรคเนี่ยจะรู้สิ่งเหล่านี้นะค่อยๆภาวนาไปเรื่อยๆดูจากของจริงนะถ้าเราไม่ได้เห็นของจริงนะแต่เราเรียนจากตำรานะพระพุทธเจ้าท่านก็บอกเป็นใบลานเปล่ามันยังล้างกิเลสไม่ได้เป็นโปธิละใบลานเปล่าแต่ถ้าไม่มีปริยัติเลยจะภาวนาให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้ไหมได้ถ้าเราเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองหรือเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าถ้าเราไม่ใช่สัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่พระปัจเจกพุทธเจ้าเราต้องฟังคำสอนนะของพระพุทธเจ้าของพระอรหันตสาวกนะต้องเรียนต้องฟังแล้วทำยังไงฟังแล้วรู้ธรรมะไหมฟังเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะต้องลงมือปฏิบัตินะถึงจะรู้เพราะงั้นธรรมะนะอ่านเท่าไหร่ฟังเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้หรอกลงมือปฏิบัตินะดูของจริงดูความปรุงแต่งของจิตอะไรเป็นความปรุงแต่งของจิตบ้างร่างกายที่เคลื่อนไหวเนี่ยจิตมันสั่งนะร่างกายจะเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนจิตเป็นคนสั่งนะสุขทุกข์เนี่ยเป็นความปรุงแต่งของจิตความจำได้หมายรู้เป็นความปรุงแต่งของจิตความปรุงดีความปรุงชั่วความปรุงไม่ดีไม่ชั่วนี่ก็เป็นความปรุงแต่งของจิตนะแล้วการที่จิตมันเกิดดับทางอายตนะทั้ง6นะ
มันก็สะท้อนความเป็นไตรลักษณ์ของจิตนี่เรียนจากของจริงนะดูของจริงไปแล้ววันหนึ่งก็จะเข้าใจของจริงนะถ้าเข้าใจแล้วจะรู้ว่ามันไม่ได้ขัดแย้งกับปริยัติเลยนะต้องยกย่องพระปริยัติท่านเรียนท่านรักษาสืบทอดตำรับตำรามาตัวท่านไม่เข้าใจของจริงนะแต่มีนะพระปริยัติบางท่านท่านเข้าใจของจริงของแท้นะอย่างสมเด็จพระญาณสังวรเงี้ยท่านเข้าใจถึงจุดสุดยอดทั้งฝ่ายปริยัติปฏิบัติเลยนะก็มีบ้างแต่ไม่ใช่ว่าพวกเรียนปริยัติแล้วไม่ได้มรรคผลไม่ใช่หรอกนะแต่อยู่ที่ว่าปฏิบัติหรือเปล่าเบอร์หนึ่งทุกวันภาวนาโดยดูกายและจิตรู้สึกมีตัวคอยพูดว่าร่างกายหายใจเคลื่อนไหวจิตหนีไปคิดรู้ทันจะมีตัวคอยกำกับเช่นบอกให้ดูว่าความโกรธหายไปบางทีก็บอกให้ดูกายบอกให้ดูกายกับจิตสลับกันเราก็ดูตามมีกังวลว่าจะทำผิดไหมหรือจิตรวมสงสัยว่าจิตถึงฐานไหมก็จะบอกว่านี่สงสัยจงตั้งใจทำเหตุให้ดีก็พอขอกราบถามว่าที่ทำหรือคิดเห็นอยู่นี้ผิดถูกอย่างไรคะไม่ผิดหรอกนะทำไปเถอะใช้ได้เวลาเราภาวนาใหม่ๆนะจิตมันช่างพูดมันคอยพากรู้สึกไหมกว่ามันจะเลิกพากภาวนานๆนะกว่ามันจะหยุดพากได้นานไม่ต้องไปสั่งให้หยุดหรอกภาวนาถึงจุดหนึ่งมันไม่พากแล้วมันสักแต่ว่ารู้ว่าเห็นตอนนี้มันไม่สักว่ารู้ว่าเห็นนะเจออะไรมันก็บรรยายไปเรื่อยเลยมันกลัวโง่รู้สึกไหมมันกลัวโง่มันกลัวไม่เข้าใจนั่นแหละคือแต่ว่าเป็นธรรมดาเป็นทุกคนนะไม่ต้องตกใจนะมันเป็นยังไงรู้ไปวันหนึ่งมันเลิกพากตรงที่ยังพากได้มันยังไม่ใช่ของแท้มันยังเจือการคิดอยู่ตรงที่มันรู้โดยไม่คิดนะอันนั้นถึงจะของจริงแต่ไม่ใช่จงใจทำขึ้นมานะทำอย่างที่ทำอยู่นี้ถูกแล้วละแล้วมันค่อยๆพัฒนาไปทำได้ดีเก่งเบอร์สองกลับมาอยู่กับโลกนี้ลงมาจากพรหมโลกมาอยู่ในโลกมนุษย์นี้นะขืนขึ้นไปอยู่ตรงนั้นจะไปเป็นกุมารทองนะเพราะเขาผูกหัวจุกเหมือนกุมารทองอ้าวว่าไปเบอร์สองในรูปแบบทำสมถะด้วยอานาปานสติสลับกับเจริญปัญญาด้วยเวทนานุปัสสนาและจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเน้นการมีสติรู้ทันผัสสะที่เกิดขึ้นและวางใจเป็นกลางด้วยอุเบกขาที่ประกอบด้วยปัญญาในการเห็นไตรลักษณ์ยังอยู่ในทางหรือไม่คะอ่านอีกทีสิอ่านอีกรอบในรูปแบบทำสมถะด้วยอานาปานสติสลับกับเจริญปัญญาด้วยเวทนานุปัสสนาและจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเน้นการมีสติรู้ทันผัสสะที่เกิดขึ้นและวางใจเป็นกลางด้วยอุเบกขาที่ประกอบด้วยปัญญาในการเห็นไตรลักษณ์ยังอยู่ในทางหรือไม่คะอย่าวางใจนะไม่ต้องวางถ้าจะวางจิตมันวางของมันเองด้วยปัญญาถ้าเราจงใจวางจิตให้เป็นกลางอะไรนะอันนี้เราปรุงแต่งแล้วนะรู้สึกไหมพอปรุงแต่งได้เรื่อยๆเรารู้สึกกูเก่งขึ้นมาแล้วกูดีกูเก่งกูถูกกูฉลาดนะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปจงใจวางจิตนะมันเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นที่พูดมาแต่ต้นนั้นใช้ได้มันผิดตรงที่จงใจไปวางจิตนั่นแหละเบอร์สามเบอร์สามใช้การเคลื่อนไหวแล้วรู้เห็นจิตปรุงแต่งทางโน้นทางนี้บ้าง
บางครั้งก็แค่จิตกระเพื่อมแล้วก็หายไป เห็นตัวที่จิตปรุงอยู่ เห็นแล้วมันก็ดับ ไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านี้ ไม่ดิ้นรนเหมือนแต่ก่อน รู้สึกว่าภาวนาง่ายขึ้น ขอคำแนะนำค่ะเบอร์สี่ไม่ต้องแนะแล้วไปทำต่อนะเบอร์สามทำถูกแล้วเบอร์สี่นั่งสมาธิเดินจงกรมเปิดเสียงเทศรับรู้ลมหายใจเข้าออกพร้อมบริกรรมพุทโธรู้สึกตัวขณะก้าวรับรู้ความเคลื่อนไหวใช้การเคลื่อนไหว14จังหวะเมื่อมีอาการง่วงนอนภาวนาแบบหลับตาบ้างลืมตาบ้างรู้ว่าเปลี่ยนกรรมฐานบ่อยเพื่อกำราบจิตที่ฟุ้งซ่านเดี๋ยวดูลมเดี๋ยวดูกายเดี๋ยวดูการเคลื่อนไหวจิตไม่ค่อยนิ่งมักฟุ้งซ่านขอกรรมฐานที่เหมาะสมค่ะเปลี่ยนเยอะไม่ดีนะเปลี่ยนเยอะจิตจะฟุ้งซ่านแล้วทำกรรมฐานอะไรให้มันเด็ดเดี่ยวลงไปนะแล้วเราถึงจะเห็นความจริงของจิตใจได้แล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะดูยากนะอย่าใช้กรรมฐานเยอะนะมันคล้ายๆคนไม่สบายหมอให้ยาโน้นยานี้ยาเยอะแยะเลยสุดท้ายคนไข้ตายกินยาเยอะไปอารมณ์กรรมฐานแต่ละอย่างก็เหมือนยานะกินเยอะนักไม่ดีหรอกถ้าเปลี่ยนอารมณ์เรื่อยๆนะมันจะดูยากอารมณ์กรรมฐานนะใช้2 อย่าง3 อย่างพอแล้วนะอย่าเยอะไม่งั้นดูไตรลักษณ์ไม่ออกมันจะคิดเอาแล้วไม่จะไปแก้อาการจิตไม่สงบว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะมันจะไปที่การแก้อาการเข้มแข็งไว้นะฝากเป็นฝากตายอยู่กับกรรมฐานของเราอย่างครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่นะฝากเป็นฝากตายอยู่กับพุทโธอย่างเงี้ยไม่ได้มีหลายอันนะพุทโธไปอย่างมากก็มีพุทโธกับหายใจอะไรเงี้ยแล้วฝากเป็นฝากตายอยู่งั้นนะมันได้ของดีนะเปลี่ยนเยอะๆฟุ้งซ่านเบอร์ 5ที่เบอร์ 4ทำนะมันไม่ผิดนะแต่มันเยอะไปเบอร์ 5การเจริญสติในชีวิตประจำวันดูกายดูจิตเคลื่อนไหวทำงานเห็นกุศลอกุศลโลภโกรธหลงเปลี่ยนแปลงเกิดดับตลอดทั้งวันตามการกระทบผัสสะภาพรวมเห็นว่ากายนี้จิตนี้มีแต่ความทุกข์รู้เห็นสภาวะตามความเป็นจริงด้วยจิตที่เป็นกลางมากขึ้นกลัวการเวียนว่ายตายเกิดขอคำแนะนำค่ะภาวนาดีนะดีเยอะๆเลยสังเกตดูนะมันยังมีความรู้สึกไหมจิตใจนี่คือตัวเรารู้สึกไหมตัวนี้เห็นไหมสังเกตไหมตัวอื่นมันไม่ใช่เราแล้วนะดีนะภาวนาเก่งนะตามรู้ตามดูต่อไปเดี๋ยวพอคอยรู้เท่าทันจิตใจของเรามันตกอยู่ใต้ใจรักตลอดเวลาแล้วดีภาวนาเก่งเบอร์ 6ระหว่างวันพยายามระลึกรู้อยู่กับลมหายใจความรู้สึกกายและใจเท่าที่จะทำได้ชอบหลงเพลินกับการเล่นโทรศัพท์มือถือในรูปแบบนั่งปฏิบัติเช้าเย็นด้วยการสังเกตลมหายใจสังเกตความรู้สึกกายและใจยังมีอาการติดเพ่งและตกภวังค์เวลาเจอสภาวะแปลกๆที่ไม่เคยพบชอบหลงคิดว่าตัวเองจะได้บรรลุธรรมขอคำแนะนำครับบรรลุไม่บรรลุดูที่กิเลสนะไม่ดูที่อาการแสงสีเสียงวูบวาบอะไรไม่ใช่ดูว่ากิเลสเป็นยังไงจิตยังติดเพ่งอยู่
ติดการทำจิตให้นิ่งๆอยู่รู้สึกไหมเบอร์ 6ว่าจิตขณะนี้กับจิตตอนที่ไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยมันไม่เหมือนกันจิตตรงนี้มันแน่นๆอยู่นิดหนึ่งดูออกไหมอย่างที่หลวงพ่อบอกทีแรกอะวิธีสังเกตว่าเราเพ่งอยู่หรือเปล่าก็คือถ้าจิตเราแน่นๆหนักๆแล้วก็แสดงว่ายังเพ่งอยู่ให้รู้ทันเราไปเพ่งเนี่ยคือเราปรุงแต่งจิตแล้วนะเราอยากให้จิตมันดีอยากให้มันสุขอยากให้มันสงบเราก็ไปเพ่งมันนะอย่าไปแต่งจิตแต่ถ้าจิตมันจะปรุงดีปรุงชั่วปรุงสุขปรุงทุกข์อะไรตามรู้ไปอย่าไปแต่งจิตซะเองนะแต่งแล้วมันจะทื่อๆปรับนิดเดียวตรงนี้แหละที่อื่นก็โอเคแล้วล่ะแมงวีตัวนี้อยากฟังเทศอย่างใกล้ชิดอยากเข้าตาเอาเบอร์ 7เบอร์ 7ได้ฟังหลวงพ่อสอนเรื่องการดูจิตรู้สึกตื่นเต้นมากตั้งแต่นั้นตั้งใจปฏิบัติตามรูปแบบด้วยการเดินจงกรมและนั่งสมาธิมาตลอดถนัดดูจิตมากกว่ากายจนเห็นจิตผู้รู้จากการปฏิบัติแต่จิตผู้รู้ไม่มีลักษณะตั้งมั่นเด่นดวงเบิกบานไม่ทราบว่าที่ทำอยู่ถูกต้องไหมคะถูกนะแต่มันจะตั้งไม่ตั้งก็เรื่องของมันนะเรามีจิตผู้รู้ไม่ใช่เพื่อจะเอาจิตผู้รู้นะมีจิตผู้รู้เพื่อจะให้เห็นว่าจิตผู้หลงมันขาดเป็นช่วงๆได้หลงอยู่แล้วก็รู้หลงแล้วก็รู้เนี่ยถ้าไม่มีจิตผู้รู้เลยมันก็มีแต่จิตผู้หลงมันก็ดูไม่ออกว่าหลงตลอดเวลางั้นเราไม่ได้เจตนาจะเอาจิตผู้รู้มีจิตผู้รู้แล้วก็ไม่ได้เจตนารักษาหรอกเอามาใช้งานให้เห็นมันเกิดดับไปเรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่างกระทั่งจิตผู้รู้ก็เกิดดับนะดูไปเรื่อยๆนะตรงนี้จิตยังไม่ธรรมดาอยู่นิดหนึ่งดูออกไหมทื่อๆรู้สึกไหมถ้าหนักแน่นแข็งซึมทื่อๆแสดงว่าเราปรุงแต่งจิตแล้วเบอร์ 8เบอร์ 8ทำทานตามโอกาสรักษาศีล 5เป็นปกติอยู่กับกายเคลื่อนไหวเพื่อดูกายดูใจทำงานของเขาเองมีเวลาเมื่อไหร่ก็ฝึกด้วยการเดินหรือนั่งพบว่าดูตัวเองดีกว่าดูมือถือหรือดูทีวีเพราะให้ความสุขที่ปลอดภัยและเป็นประโยชน์กับใจมากกว่าใจหยุดการดิ้นรนที่ไม่จำเป็นใส่ใจการภาวนาและกล้าดูตรงๆได้มากขึ้นมีอะไรที่ควรฝึกเพิ่มเติมไหมครับสังเกตจิตใจตอนนี้ไหมจิตใจตอนนี้นะเราประคองมันไว้นะแล้วก็เป็นนิ่งๆออกนอกนิดหนึ่งรู้สึกไหมตรงนี้ไม่ธรรมดานะเราไปแต่งไว้ขึ้นมาให้มันนิ่งๆดูดีดูนุ่มนวลดูอะไรเงี้ยอย่าไปหลงกลมันนะรู้จิตใจอย่างที่มันเป็นนะอย่าไปแต่งมันคือเราไปปรุงมันอะตรงนี้เรายังปรุงแต่งจิตของเรานะถ้าไม่ปรุงแต่งจิตจะเป็นไงจิตก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไปแล้วนะถ้าอย่างนี้จะนิ่งๆเฉยๆนะอย่าให้มันไปค้างอยู่กลางอากาศแบบนั้นถอยออกมาหายใจสิหายใจแรงๆยิ้มหวานยังไม่หายเอาแลบลิ้นอีกทีนึงก็ยังไม่หลุดรู้สึกไหมมันยังติดแน่นอยู่ดูออกไหมว่ามันติดอะไรบางอย่างอยู่นึกออกไหมจิตขณะนี้กับจิตตอนที่ไม่ได้ปฏิบัติไม่เหมือนกันนะถ้าเราเห็นจิตตอนนี้กับจิตตอนที่ไม่ได้ทำอะไรมีความต่างเราก็จะมองส่วนที่ต่างออกส่วนที่ต่างคือสิ่งที่เราปรุงขึ้นมานั่นเองนะนึกถึงจิตตอนที่ไม่ได้ภาวนากับจิตตอนที่เราตั้งใจภาวนา
สองอันนี้มีความต่างกันไอ้สิ่งที่ต่างนะคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาด้วยความเห็นผิดว่าการปฏิบัติธรรมจะต้องทำอย่างนี้จะต้องทำอย่างนี้นะรู้สึกไหมมันมีการกระทำอยากปฏิบัติต้องทำจิตอย่างนี้ถึงจะถูกนะไปค่อยสังเกตนะค่อยๆสังเกตบอกแล้วว่ากรรมฐานบางตัวกว่าจะเข้าใจนานหลวงพ่อบางตัวตั้ง22 ปีนะใจเย็นๆดีแล้วที่ทำวันนี้เทศได้ฟังเท่านี้นะนี่หลวงพ่อเทศต่อเนื่องกันมาทุกวันนะไม่ได้หยุดสักวันเลยคนชอบว่าพระขี้เกียจนะเช้าเอนเพลนนอนบ่ายพักผ่อนกลางคืนจำวัดอะไรเงี้ยเชิญ